การซักผ้าการตากผ้าหรือพับผ้าคุณไม่อยากทำใช่ไหมล่ะคุณชอบทำไหมล่ะก็ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เกียจซักขี้เกียจตากขี้เกียจพับเนี่ยจะบอกเลยว่าเครื่องซักผ้ารุ่นความเป็นโฟล์ของเราเนี่ยตอบโจทย์คุณทุกอย่างโดยทางแบรนด์ Lazy Cleaner ของเราเนี่ยได้คิดค้นนวัตกรรมที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ทุกเหล่าที่ร่วมชะตากรรมเดียวกันนะคะให้มีชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขเองโดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการทำความสะอาดเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะคะตั้งแต่กระบวนการซักตากจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของความเรียบร้อยก็คือการพับเก็บนั่นเองFluff Foldของเรานะคะเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทุกความเหนื่อยกายของผู้ใช้งานทุกท่านนะคะด้วยวิธีการเพียงไม่กี่ขั้นตอนด้วยความเชี่ยวชาญและรวดเร็วในการทำความสะอาดของตัวเครื่องทั้งยังมีระบบควบคุมระยะไกลจากแอปพลิเคชันที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและสะดวกซึ่งถูกดัดแปลงมาจาก IoE Internet of Everything ที่มีระบบปฏิบัติการอัตโนมัติที่จะสามารถปรับระดับน้ำตรวจจับน้ำหนักของเสื้อผ้าภายในเครื่องสั่งการเริ่มซักล้างรวมถึงระบบปั่นแห้งและอบในตัวโดยตัวเครื่องจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับเสื้อผ้าที่อยู่ภายในเครื่องซักทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่เมนูตั้งค่าเอาได้เลยหรือถ้าคุณอยากที่จะกำหนดทุกอย่างเองคุณก็สามารถที่จะทำได้ด้วยระบบแมนนวลมือปกติหรือใช้แอปพลิเคชันควบคุมระยะไกลของเราได้อีกด้วยนะคะซึ่งทางเรามีโหมดฟีเจอร์ที่จะทำความสะอาดตามเนื้อผ้าของคุณได้อย่างแม่นยำและเมื่อทุกกระบวนการสิ้นสุดลงระบบปฏิบัติการพับเก็บอัตโนมัติก็จะเริ่มขึ้นทันทีโดยใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีคุณก็จะได้กองผ้าที่พับแล้วหรือใส่ไม้แขวนแล้วอย่างสวยงามไม่เพียงแค่ IoE แต่ทางเรายังได้มีการนำ UX UI และ Universal Design มาปรับใช้ตัว User Interface ของผลิตภัณฑ์นั้นคำนึงถึงผู้ใช้หลายประเภทเราจึงออกแบบให้มีวิชวลที่สวยงามและสีที่หลากหลายให้เลือกสรรรวมถึงขนาดด้วยรูปให้เห็นและปุ่มที่น้อยและเข้าใจง่ายค่ะและอีกสิ่งสำคัญที่ทางเราคำนึงถึงที่สุดก็คือการออกแบบเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงวัยหรือผู้พิการทางร่างกายคุณจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเราได้ออกแบบมาเพื่อรองรับสำหรับทุกคนแล้วค่ะซึ่งถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับหลัก UD ครบทั้ง7 ประการเลยตามนี้ค่ะและแน่นอนค่ะกลยุทธ์สวอตพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับกลยุทธ์ดีๆแบบนี้ช่างเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับการคิดค้นออกแบบนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะซึ่งทางเรานะคะได้อธิบายครบทั้ง5 องค์ประกอบเรียบร้อยแล้วเริ่มค่ะตั้งแต่ Speed ความรวดเร็วในการทำงานรีบวิธีใช้เพียงไม่กี่ขั้นตอน Enjoy มีเวลาไปทำอย่างอื่น Convenient ความสะดวกสบายของผู้ใช้และสุดท้าย Happy เพียงแค่ใช้งานผลิตภัณฑ์ของเราคุณก็จะ Happy ค่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการนำเสนอให้เราได้ช่วยดูแลทำความสะอาดเสื้อผ้าและเหนื่อยแทนคุณทุกท่านแล้วก็จะมอบความสุขกายสุขใจให้แด่ผู้ใช้ทุกท่านอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ